Sawadika. إلى هذا مريكم سنة ميكويدي أبو سكانين เล่นน้ำทะเลเหรอลูกมาเล่นทรายมากกว่ามั้งในแม่บ้านเนี่ยน้ำลมมันแห้งโผดบกผลไปวันๆอยู่ค่ะไปเล่นน้ำทะเลกันเลยค่ะพี่น้องมาค่ะมาเล่นให้หน่อยไปเอาฝาเอาใส่ถุงไว้อันนี้แม่ถือให้มาเอาถุงมาในลองเขียนได้ตัว A ตัวไหนตัว A ตัวไหนตัว B ตัว A ทำเป็นเลขดิ A A B ตัว L อยู่ไหนตัว L เหลือตัว L ลูกหาตัว Lนั่นตัว L L A P A L ตัว L ก่อนสิลูกตัว L เอาหัวลงเอาหัวอีกด้านหนึ่งเอาอีกด้านหนึ่งขึ้นนั่นแหละแต่มันสลับกันตัว P ต้องไปอยู่ข้างหลังลูกตัว P ไปหน่อยตัว P สลับกันแบบนั้นโอเคเห็นไหม Alpha A L P โฮตัวโฮอันนี้หาตัว H ไหนดูดิไม่ใช่ตัว H ตัว H ตัวโฮทำดีๆสิแม่มองไม่เห็นไม่ใช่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 โมเมนโมเมนโมเมนโอค่ะเอาแสดงว่าไม่มีตัวโฮสเหรอแอฟฟ่านี่มันต้องมีสิมันมีทุกตัวนะไม่ใช่ค่ะนู่นตัวโฮสอยู่นู่นตัวโฮสตัวสีเขียวเนี่ยไหนเอาลงดิไม่ใช่อันนี้เป็นตัว M ลูกตัวโฮสอยู่ไหนตัวแดงสีแดงจับสีแดงไม่ใช่อีกอันนึงเอาใส่ตัวโฮเอาเร็วทำตัวโฮออกมาตัวโฮออกมาแสดง A L P โฮ A ตัว A เขาเนี้ยเอาตัว A บัดนี้ค่ะตัว A อยู่ใส่โมเมนต์ค่ะตัว A ค่ะตัว A โมเมนต์ตัว A สีส้มอยู่ข้างล่างสุดเลยสีส้มอยู่ข้างล่างสีส้มอยู่ข้างล่างสุดเลยนั่นแหละตัว A นั่นแหละตัว A ที่จับเมื่อกี้น่ะไม่ใช่นั่นแหละนั่นคือตัว A
พิโฮเออ้าวเอาวางฮับเก่งมากโอ้ยแอฟฟ้าเขียนชื่อตัวเองได้นะคะน้องแอฟฟ้าเห็นไหมไหนดูดิไหนดูดิแอฟฟ้าเอาตัวนี้ออกให้หน่อยแอฟฟ้าโอ้ขัดเสียวตรงนี้ก็เป็นอันป้อมที่ว่าเขาเอามาเปิดเวลาคนน้ำคนลงน้ำใช่ไหมคะพี่น้องที่เคยถ่ายเบิ่งขังแล้วนะคะเราสิได้ไปซอยเสร็จแล้วแต่ว่ามันเนี่ยบ่มีคนมาคนก็เริ่มลงทะเลกันแล้วเห็นไหมนะมีคาเพื่อแบบว่ามันตกเนี่ยนะแล้วสำหรับเขาผลิตโคโบไซกันมากอยู่เดียวทองมีคานะคะจะเป็นไปกันไปคนไปยังที่ใดใช่ไหมความบันเทิงของเขาเนาะเพื่อความสนุกออกกำลังกายนั่นเป็นว่าได้มากอะไรก็ไม่รู้ได้แล้วบ้าถ้าเกิดเป็นบ้านเฮาอันแถวอย่างก็เอาอย่างมันก็สิมีตึกโรงแรมขึ้นสูงๆเนาะค่ะพี่น้องแต่อยู่นี่บ่มีค่ะมันก็สิเป็นเกาะเนาะค่ะนั่นแหละตรงนี้ก็เป็นบ้านพักตากอากาศเนาะเป็นบ้านพักตากอากาศพวกสวีเดนพวกอีหยังสิเขาก็มาพักกันเนาะค่ะพวกคนแดนเก่าๆคนแดนแบบอายุมากๆเขาก็มาซื้อบ้านอยู่นี่กันนั่นสิค่ะพี่น้องแล้วก็ทางนี้ก็เป็นร้านไอติมค่ะพี่น้องมีเลนนี่ค่ะเห็นไหมทางนี้ก็เป็นร้านไอติมค่ะทะเลมากเลยอ่ะแล้วทำไมไม่ลงน้ำอ่ะเล่นตรงนั้นแหละเอานี่เอาอย่าน้อยเอานี่ให้ร้านเนี่ยเอาหอย
อดบ่น่ะแล้วก็เป็นทางขยะอันนี้เขาก็เห็นอันตรงนั้นเป็นร้านอาหารที่เขาพาไปเขาก็เห็นว่าค่ะพี่น้องที่มันเห็นเนินเป็นอะไรไอ้เนินเป็นการแสดงโชว์เนาะของสัตว์สินะคะนี่ค่ะทะเลคือทะเลคาเปกเมนต์คืนแห้งแห้งค่ะพี่น้องทะเลขึ้นทะเลค่ะเห็นไหมคนก็เล่นน้ำอยู่นั่นเห็นไหมอันนี้เป็นทะเลคาเปกเมนต์นะคะเนี่ยนั่งหนาวกันเด้อค่ะที่ท้ายว่าให้เบิ้งบางหันราคาตรงนั้นก็เป็นซัมเมอร์ฮูสเนาะเป็นแบบว่าบ้านพักตากอากาศนะคะได้มาเซาก็ได้ผู้ใดซื้อไว้กันมากสิเนาะค่ะเขาก็มีถังขยะให้ดึกเลยนี่ถังขยะน้อยๆให้ตื่นย่าไปผลเลยค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นคลิปที่ว่ามาเที่ยวทะเลลมแห้งพี่น้องนี่แหละเมื่อคืนบ้านนั้นก็มีคนมาเล่นอยู่เด้น้อยๆว่าสิลงน้ำแค่ฟ้าเบิ่งข่อยใส่เสื้อแขนยาวกับพี่น้องข่อยไปว่าไหวเด้อค่ะโอเคค่ะคลิปนี้ก็จบสำนี้แล้วเด้อค่ะไปแล้วค่ะ